ก็ลงจากสถานีลงจากรถไฟขบวนเมื่อสักครู่ตอนนี้เรามาซื้อตั๋วใหม่นะครับลงจากรถไฟเมื่อสักครู่แล้วที่ตั๋วใหม่เพื่อจะไปอีกเมืองหนึ่งนะก็หน้าสถานีเป็นไงหน้าสถานีนี้จะมีแท็กซี่หน้าสถานีนี้ก็จะมีแท็กซี่อยู่นะจอดเรียงกันอยู่ครับแท็กซี่โอ้ยี่ห้ออะไรนะครับแท็กซี่นะแล้วก็บ้านนี้ตลาดบ้านนี้นะครับเราจะไปเมืองฮาเฟ่ทำไงต่อไปหน่อยครับจะไปเมืองฮาเฟ่นะครับถังขยะนะจะซื้ออะไรก็มีสินค้าวางไว้ขายนะครับきましてありがとうございます。歩きながらのスマートフォンなどの操作は思わぬ事故につながる恐れがあります。ครับโฆษกประกาศชัดถ้อยชัดคำนะครับจะไปไหนเวลาเท่าไหร่ร้านค้ามีเปิดทั่วไปนะครับร้านค้าอยากซื้ออะไรซื้อได้ครับซื้อง่ายๆนะครับเอาตังค์หยอดปุ๊บรับตังค์ทอนแล้วก็กดสินค้านะครับล่วงลงมาให้เราหยิบมีของขายทั่วไปนะครับของขายทั่วไป